or spending diese Waisenhaus geleitet.ที่ส่งเข้าเด็กพัทยานะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับคิวริมาบ๊ายบาย